ถ้าเกิดว่าเราโดยสารมาทางเรือแล้วก็ขึ้นจากท่าน้ำตรงนี้เนี่ยมุมมองแรกที่เราจะเห็นก็คือจะเป็นเฟรมนี้เลยนะครับพี่ก็จะเป็นบ้านอยู่ตรงกลางระหว่างต้นไม้2ต้นใช่ค่ะสวยมากๆเลยครับพี่ก็ตอนที่เราเริ่มมารีโนเวทนะคะต้นไม้มันค่อนข้างรกเลยค่ะครับก็พอเริ่มเคลียร์ต้นไม้ออกเนี่ยเราก็เห็นว่าต้นไม้2ต้นเนี้ยมันมีความสวยงามมากๆสร้างให้เกิดเฟรมให้กับบ้านครับพิมก็เลยคิดว่าเราอยากย้ายท่าเรือมาอยู่ตรงนี้เป็นตำแหน่งใหม่อ๋อของเดิมท่าเรือจะอยู่ด้านนี้นะครับใช่ค่ะซึ่งพอคนขึ้นเรือมาเนี่ยมุมเนี้ยก็จะเป็นมุมแรกที่เขาเห็นบ้านหลังนี้เนี่ยก็เป็นบ้านของพญาวิจิตรนาวีค่ะอายุนี่ประมาณสักกี่ปีครับพี่เท่าที่สืบประวัติมาค่ะก็อายุประมาณ120ปีขึ้นไปนะคะเป็นบ้านสมัยรัชกาลที่5ค่ะโอ้ครับแล้วก็ตัวโลเคชันเนี่ยบ้านก็จะอยู่ติดกับน้ำเลยนะครับตรงนี้คือเป็นคลองมอญใช่ไหมอันนี้เป็นคลองมอญใช่คลองมอญก็จะอยู่ระหว่างคลองบางกอกน้อยกับคลองบางกอกใหญ่บ้านหลังนี้จริงๆแล้วอ่ะก็คือจะเห็นว่าหันหน้ามาทางคลองเพราะว่าคนสมัยก่อนใช้เรือเป็นทางสัญจรหลักค่ะแล้วก็ขึ้นท่าเรือตรงนี้แล้วก็เข้าบ้านค่ะโอเคฮะเดี๋ยวเราขยับเข้าไปดูด้านในกันต่อนิดนึงนะครับได้ค่ะบริเวณด้านหน้าบ้านฝั่งนี้เนี่ยก็จะมีก้อนหินก้อนหนึ่งตั้งอยู่แล้วก็จะมีการเขียนสลักไว้บนหินด้วยใช่ไหมใช่เป็นหินที่เขียนจารึกไว้ตั้งแต่สมัยพ.ศ. 2459ค่ะเป็นที่ระลึกในการสร้างกรมอู่ทหารเรือนะคะแล้วก็สลักชื่อย่อของพระยาวิจิตรนาวีซึ่งเดิมทีเนี่ยท่านเป็นเจ้าของเรือนหลังนี้ค่ะอ๋อครับก็คือถือว่าเป็นเจ้าของท่านแรกเลยนะครับใช่ซึ่งชื่อณนาวีเนี่ยจริงๆพิมก็ตั้งจากชื่อท่านเอามาเป็นชื่อของบ้านหลังนี้ค่ะครับแต่ว่าการที่ผมได้คุยกับพี่พิมพ์เนี่ยพี่พิมพ์ก็บอกว่าบ้านหลังนี้เองก็จะมีการเปลี่ยนผ่านมาหลายยุคช่วงเวลาเหมือนกันนะครับถ้าเกิดให้พี่เล่าเป็นไทม์ไลน์ได้ไหมครับว่าตั้งแต่เจ้าของท่านแรกก็คือพระยาวิจิตรนาวีเนี่ยแล้วต่อเนื่องมามันมีการปรับเปลี่ยนเป็นยังไงบ้างครับค่ะจากครอบครัวของพระยาวิจิตรนาวีอะค่ะก็จะมาเป็นทางบ้านพิมพ์บ้านคุณปู่ค่ะที่มารับช่วงต่อบ้านหลังนี้นะคะเสร็จปุ๊บในช่วงนั้นเนี่ยทางคุณปู่คุณย่าเนี่ยก็ให้มีหลายครอบครัวมาอยู่เหมือนกันแล้วก็ช่วงหนึ่งก็จะมีแม่ชีมาอยู่ค่ะส่วนช่วงก่อนที่พิมจะเข้ามาเนี่ยจะเป็นอาจารย์เปียชื่ออาจารย์เพียซึ่งท่านเป็นนักโบราณคดีชาวฝรั่งเศสนะคะมาอยู่ที่ประเทศไทยประมาณ30ปีเลยค่ะค่ะคือเคยมีโอกาสทั้งตอนที่พี่พิมพ์ให้ข้อมูลมาแล้วก็เหมือนผมเคยไปอ่านจากในเดอะคลาวด์ตอนช่วงที่อาจารย์เปียมาอยู่บ้านก็จะบางทีก็จะมีรู้จักกันในนามว่าชาโตวิลเลียมใช่ไหมใช่ค่ะชื่อชาโตวิลเลียมก็ถ้าเป็นฝรั่งที่รู้จักอาจารย์เปียเขาก็จะเคยมาวิสิตที่บ้านหลังนี้อยู่เรื่อยๆเพราะว่าอาจารย์เปียท่านก็จะจัดงานเลี้ยงเพื่อที่จะแบบโชว์คอลเลกชันต่างๆเพราะว่าอาจารย์เปียท่านเป็นนักสะสมของเก่าค่ะทีนี้เราจะมาลงดีเทลในเรื่องของตัวสถาปัตยกรรมเหมือนกันนะครับจริงๆแล้วตัวอาคารเนี่ยตอนนี้ที่เรามองก็จะเห็นว่ามันเป็นตัวอาคารแบบเป็น L shape นะครับรูปตัว L แต่ว่าพี่พิมพ์เองก็มีเล่าให้ผมฟังว่ามันเกิดจากอาคารที่จริงๆเหมือนเป็นอาคารย่อยๆ3หลังแล้วก็มีการเปลี่ยนผ่านมาในแต่ละยุคสมัยเช่นเดียวกันถ้าให้พี่พิมพ์เริ่มเล่าตั้งแต่ยุคแรกเลยได้ไหมครับว่าอันนี้อาจจะเป็นข้อสันนิษฐานใช่ไหมครับว่ามันเป็นอาคารไหนมาก่อนอันไหนมาหลังเนี่ยค่ะคือพิมพ์แยกอาคารออกเป็น3ก้อนครับเบสออนว่าลักษณะสันฐานของอาคารที่ต่างกันนะคะครับซึ่งอาคารหลังแรกเนี่ยจะตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกเป็นอาคารหลังนี้จะมีลักษณะของบัวแนวนอนคาดอยู่ระหว่างอาคารนะคะแล้วก็ลักษณะที่สำคัญก็คือตรงมุมอาคารเนี่ยค่ะจะมีลักษณะที่เรียกว่า rusticated corner ได้รับอิทธิพลจากสถาปัตยกรรมตะวันตกเป็นบล็อกบางอย่างที่มันซ้อนกันคล้ายๆเหมือนเป็นอิฐอะไรเงี้ยนะใช่เป็นอาคารเกาะอิฐถือปูนหรือว่าโครงสร้างเรียกว่าload bearing wall นะคะ
ก็คือจะเป็นอาคารที่เหมือนเป็นผนังรับน้ำหนักเลย น้ำหนักใช่ ครับ ค่ะ อีกอย่างหนึ่งที่พี่พิมพ์มีบอกผมก็คือลักษณะของอาคารเนี่ยมันก็จะเป็นรูปแบบนีโอคลาสสิกใช่ไหมฮะ ใช่ค่ะ แล้วถ้าเกิดเทียบกันระหว่างของเดิมกับของใหม่เนี่ยครับที่เรามีการฟื้นฟูมีการอนุรักษ์แล้วเนี่ยพี่พิมพ์มีเก็บไว้มากน้อยแค่ไหนหรือว่าจริงๆพยายามคงภายนอกให้ได้มากที่สุดเลยไหมครับ คือภายนอกเนี่ยพิมพยายามจะเก็บไว้ให้รูปแบบใกล้เคียงกับของเดิมมากที่สุดค่ะ ครับ คิดว่าน่าจะได้ประมาณแบบ 80% นะคะ ครับ เพราะว่าพวกลักษณะของช่องเปิดแล้วก็ลักษณะของหลังคาเนี่ยก็จะเก็บของเดิมไว้เลย ครับ มีที่จะเปลี่ยนแปลงก็คือบางจุดที่หลังคามันสบกันแล้วมันทำให้เกิดปัญหาเรื่องน้ำใช่ ครับ ค่ะ ดังนั้นอาคารนี้ก็จะเป็นอาคารแรกนะครับที่พี่พิมพ์บอกตรงหัวมุมตรงนี้จริงๆอย่างหนึ่งที่ผมมีการคุยกับพี่พิมพ์แล้วพี่พิมพ์คิดว่ามันน่าจะดูเป็นอาคารตั้งต้นเลยก็คือส่วนของบันไดทางขึ้นตรงนี้ด้วยใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ ตรงนี้ก็จะเหมือนมีมุกบันไดยื่นออกมาจากอาคารนะคะ เหมือนเป็นแบบเน้นทางเข้าอาคารนะ ครั คะ บ ซึ่งถ้าเรามองด้านเนี้ยเราก็จะเห็นอาคารเป็นเรียบๆใช่ไหมคะ มีมุกนี้ ซึ่งอยู่แค่จุดเดียวเลยนะครั ใช่ โอเคฮะแล้วก็อย่างส่วนของตรงนี้ที่เป็น2ชั้นแต่ว่าเราจะเห็นว่ามันมีส่วนหนึ่งของอาคารที่เป็นแมสสูงขึ้นไป3ชั้นเลยครับอันนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นส่วนหนึ่งของอาคารแรกนี้ด้วยเลยไหมครับ ค่ะ คุณแก๊ปลองดูบัวที่วิ่งต่อเนื่องอะนะคะ ครับ ต่อเนื่องสอดเข้าไปในอาคารด้านนี้ด้วย ครับ เพราะฉะนั้นนะมันก็เลยมีความรู้สึกเหมือนกับว่าอาคารก้อนเนี้ยมันจบในตั มัน ว จะเป็นตัว ค่ะ ครับจริงเลยถ้าสมมุติเราเห็นเนี่ยระหว่างอาคารนี้กับอาคารนี้เนี่ยครับจะเห็นว่ามันมีส่วนของบัวที่มันวิ่งต่อเข้าไป วิ่งรอบอาคารใช่ ดังนั้นก็เป็นไปได้ว่าโอเคอาคารนี้อาจจะเกิดก่อนแล้วก็มีการสร้างอาคารนี้สวมทับหรือว่าครอบเข้าไปภายหลัง ค่ะ ครับโอเคทีนี้เราได้รู้แล้วว่านี่เป็นอาคารแรกนะครับแล้วก็ถัดมาอันนี้คิดว่าเป็นอาคารที่2ไหมครับ คิดว่าไม่2ก็ ครับ 3 ค่ะ แต่ว่าสิ่งที่ต่างกันชัดเจนก็คือรายละเอียดตกแต่งอาคารนะคะตรงนี้พิมพ์เรียกว่าอาคารทางด้านทิศตะวันตก ครับ ก็จะมีลักษณะที่เป็นตกแต่งด้วยหัวเสาที่เป็นclassical order ค่ะเสาโครินเทียน ครับแล้วก็ลักษณะอาคารนี้เองก็จะมีส่วนด้านบนที่ก็เป็นโครงสร้างไม้ห โค ม ร ด ง เลย สร้า ใช่ ง ไหม ไม้ แล้วก็มีลักษณะที่เป็นบานเกล็ดนะ ครั คะ บ ซึ่งก็จะเป็นลักษณะที่เราคุ้นเคยในสถาปัตยกรรมยุครัชกาลที่5รัชกาลที่6 ครับคืออย่างด้านบนเองก็จะมีกลิ่นอายความเป็นโคโลเนียลเข้ามาผสมนะครับ ใช่ค่ะใช่ แล้วก็ถ้าเราดูด้านซ้ายมือสุดตรงนี้ ก็จะเป็นส่วนของเหมือนเป็นแมสอาคารที่3ชั้นอีกแล้วนะฮะ ใช่ค่ะ คือเดิมทีห้องชั้นบนเนี่ยจะเอาไว้เก็บพวกพระเป็นห้องพระค่ะ ครับ พิมพ์ก็เลยเรียกโซนนี้ว่าเป็นหอพระ อ๋อพระ ส่วนโซนเนี้ยพิมพ์จะเรียกว่าหอชมเรือ อยากให้พี่พิมพ์ช่วยลงดีเทลเรื่องของเอลิเมนต์ต่างๆหน่อยครับเพราะจริงๆผมก็จะเห็นว่ามันมีหลายเอลิเมนต์เลยที่มีความน่าสนใจนะครับไม่ว่าจะเป็นอย่างกันตกที่เป็นเหล็กหล่อหรืออย่างตัวชายคาที่มันยื่นออกมาบริเวณช่องเปิดครับรวมไปถึงพวกเชิงชายที่เป็นลายไม้ฉลุต่างๆด้วยครับ ค่ะ พวกนี้ก็จะเป็นของเก่าหมด ครับ เลยนะคะ แต่ว่าเชิงชายเนี่ยที่เป็นรายละเอียดของไม้ฉลุเนี่ย ครับ เนื่องจากของเดิมมันค่อนข้างเสื่อมสภาพ เราก็เลยเปลี่ยนใหม่ค่ะ อ๋อ แต่ว่าเราใช้ลายเดิม ลายเดิม ค่ะ ส่วนตัวเหล็กหล่อเนี่ยจะเป็นของเดิมเลย ครับ ค่ะ อืม คือเหล็กหล่อปกติทั่วไปเนี่ยจะไม่ได้ใช้ตามบ้านคนทั่วไปอะค่ะ ครับ จะเป็นของที่แบบค่อนข้างพิเศษ อืม ค่ะ เพราะฉะนั้นก็เลยสื่อถึงว่าท่านเจ้าเรือนเดิมเนี่ยท่านน่าจะต้องเป็นคนที่มียศมีตำแหน่งที่สูงค่อนข้างสูงค่ะ ครับแล้วก็ส่วนของชายคาที่ยื่นออกมาในส่วนของแต่ละช่องเปิดหรือว่าหน้าต่างเนี่ยครับตรงนี้ก็คือเราก็คงของเดิมไปเลยใช่ไหม เป็นรูปแบบใกล้เคียงของเดิมค่ะ อืม คือของเดิมทีมันจะเล็กกว่านี้ อ๋อ แต่ว่าพิมพ์อะขยายออกไปนิดนึงเพื่อที่ว่าจะได้กันแดดกันฝนได้ดีขึ้นค่ะ ครับแล้วก็จะมีพวกดีเทลเชิงชายที่เราก็ต่อเนื่องลงมาด้วยนะครับ ใช่ค่ะ อืม ฝั่งนี้ก็จะเป็นหน้าต่างที่เป็นระบบบานเปิดแล้วก็บานกระทุ้งในบานเดียวกันนะคะ เราก็จะเก็บของเดิมไว้หมดเลยค่ะ ขัดและทาสีใหม่ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรมาก ครับ ค่ะ มีจุดหนึ่งที่น่าสนใจก็คือตรงกลางเนี่ยครับที่มันเป็นเหมือนลักษณะทางที่เดินผ่านลอดไปด้านหลังได้ครับแล้วก็บนชั้น2เองเนี่ยก็จะเป็นเหมือนส่วนที่ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันเป็นจุดเชื่อมต่อกันระหว่างอาคาร2หลังหรือเปล่าจริงๆของเดิมก็คือมันก็มีเป็นลักษณะของช่องว่างตรงนี้อยู่แล้วใช่ไหมครับ เป็นอย่างนี้อยู่แล้วค่ะ อืม คือพี่มาคิดว่าเนื่องจากอาคารเนี้ยมันเป็นส่วนที่มาเติมที่หลังอะนะคะ ครับ จุดเนี้ยก็เลยเป็นจุดที่เหมือนเป็น transition space ระหว่าง2อาคารนี้ ครับ ค่ะ โอเคครับงั้นเดี๋ยวจะให้พี่พิมพ์พาไปดูตัวอาคารอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ได้ค่ะเชิญค่ะ ค
อนนี้ก็ให้พี่พิมพ์พามาดูบ้านอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ค่ะ อย่างที่บอกไปว่าบ้านเนี่ยก็จะเป็นตัว L นะครับเมื่อกี้ที่เราดูเนี่ยก็จะเป็นฝั่งด้านหนึ่งของ L ซึ่งขนานกับน้ำนะครับแต่ตอนนี้ก็จะเป็นอีกฝั่งหนึ่งของ L ที่หักมานะครับแล้วก็ด้านนี้เองเนี่ยก็จะเป็นด้านที่มันเชื่อมต่อกับถนนทางเข้าถ้าเกิดว่าเราขับรถมาด้วยใช่ค่ะถ้าดูจากอย่างป้ายโลโก้ต่างๆเนี่ยก็คือเหมือนพี่ก็พยายามทรีตให้ตอนนี้มันเป็นทางเข้าหลักแล้วเราไม่ได้โดยสารทางเรือกันแล้วอะไรอย่างนี้นะค่ะเดิมทีเนี่ยอาคารเนี่ยจะแบนๆนะคะแต่ว่าเราก็มีการเพิ่มตรงเฉลียงทางเข้าด้านหน้าเนี่ยให้มันเหมือนต้อนรับคนที่มาค่ะเลือกใช้พวกบัวหรืออะไรอย่างเงี้ยคล้ายๆกับของเดิมนะคะหัวเสาแล้วก็ซุ้มโค้งตรงนี้ก็ตามก็จะเห็นว่ามันจะคล้ายๆกับตัวบันไดที่ทางเข้าด้านหน้านะคะครับซึ่งพอเข้าไปด้านในก็จะเป็นพื้นที่ส่วนของreception เลยใช่ค่ะครับทีนี้ถ้าเรามาดูดีไซน์ของตัวบ้านฝั่งนี้บ้างครับเมื่อกี้ที่พี่พิมพ์บอกว่าบ้านก็จะเหมือนเป็น3หลังใช่ไหมครับตรงนี้ก็จะถือว่าเป็นบ้านอีก1หลังนะครับซึ่งก็แนวแบ่งระหว่างหลังนี้กับหลังนี้ก็คือจะเป็นแนวตรงนี้เลยใช่ไหมครับใช่ค่ะตรงนี้ก็ที่เคยเกริ่นให้ฟังก็คือตรงนี้จะเป็นก้อนแรกนะคะส่วนอันเนี้ยสืบค้นมาคิดว่าเป็นก้อนที่2นะคะเราจะเห็นได้ว่าจากแนวบัวแนวนอนของอาคารเนี่ยค่ะมันไม่ต่อเนื่องกันมันก็เลยระดับกันใช่ก็เลยคิดว่ามันน่าจะสร้างกันคนละยุคสมัยนะคะลักษณะของอาคารก็ต่างกันด้วยอันนี้จะเป็นอาคารก่ออิฐ2ชั้นแต่ว่าอาคารด้านหลังเนี่ยจะเป็นครึ่งอิฐครึ่งไม้ด้านบนจะเป็นโครงสร้างไม้นะคะแล้วก็ที่สำคัญก็คือจะเห็นแนว rusticated corner ที่ล้อเลียนแบบมาจากอาคารอันแรกนะคะจริงๆก็ถือว่าเขาตั้งใจล้อมาแล้วก็ล้อขึ้นไปด้านบนที่เป็นไม้ด้วยใช่ซึ่งเอลิเมนต์ตรงนี้มันไม่ค่อยพบในบ้านไม้ค่ะคือเหมือนลักษณะเหมือนเป็นปูนที่ไปอยู่ร่วมกับไม้อย่างนี้ใช่ไหมใช่แล้วก็อยากจะชวนน้องแก๊ปดูข้างบนครับจะเป็นตราสัญลักษณ์ที่เรียกว่าตราอัยราพจน์ค่ะค่ะซึ่งเป็นตราพระราชลัญจกรในสมัยรัชกาลที่4นะคะซึ่งตราสัญลักษณ์นี้ก็จะประดับอยู่ที่2ฝั่งของหน้าจั่วเลยใช่ไหมครับใช่ค่ะทั้ง2ฝั่งเลยก็เราก็สามารถระบุได้ว่าอาคารหลังนี้เนี่ยเจ้าเรือนเดิมอะค่ะมีความสำคัญในสมัยรัชกาลที่4ที่5อะไรอย่างเงี้ยค่ะครับและในแง่ของภาพลักษณ์ภายนอกเนี่ยพี่มีการปรับปรุงฟื้นฟูหรือว่าซ่อมแซมมากน้อยแค่ไหนคะในการอนุรักษ์อาคารเก่าอะค่ะเราก็ทำโดยการที่เราลอกสีเดิมออกนะคะแล้วก็บางส่วนเราฉาบด้วยปูนหมักเข้าไปใหม่แล้วก็ทาสีซึ่งสีที่เราใช้ทาเนี่ยเป็นสีที่หายใจได้นะคะก่อนหน้านี้เนี่ยสีที่ใช้อ่ะมันจะเป็นสีที่แบบเป็นเคลือบผิวไว้แล้วเมื่อมีความชื้นอ่ะมันจะเกิดการโป่งพองค่ะก็จะเป็นปัญหาที่เกิดจากความชื้นซึ่งอาคารหลังนี้เนี่ยปัญหาที่พบหลักๆเลยเนี่ยจะเป็นเรื่องของความชื้นค่ะซึ่งความชื้นนี่มันจะมาจากทั้งทางพื้นแล้วก็ทางหลังคาค่ะทีนี้ถ้าเกิดว่าเราต่อเนื่องไปถึงเรื่องของหลังคาบ้างครับอาจจะให้พี่พิมพ์เล่าว่าหลังคาของบ้านเนี่ยมันมีหลังคาเหมือนกับมีหลายแมสหลายรูปทรงเลยใช่ไหมคะมันจะมีกระเบื้องอยู่2แบบนะคะอย่างแรกก็คือกระเบื้องคอนกรีตแล้วก็อย่างที่2เป็นกระเบื้องกระดาษซึ่งเขาเอามาตัดเป็นรูปว่าวค่ะความเสียหายที่เกิดจากกระเบื้องเนี่ยมาจากความเสื่อมสภาพตามกาลเวลานะคะมันก็จะมีการรั่วซึมอยู่ค่อนข้างเยอะค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยจุดแรกที่เราเริ่มเปลี่ยนก็คือเราเริ่มรื้อหลังคาออกค่ะซึ่งรูปทรงของหลังคามันก็จะมีทั้งปั้นหยากับจั่วที่ผสมกันใช่ไหมใช่ค่ะด้านหน้าจะเป็นทรงปั้นหยาแล้วก็จะมีอาคารนี้ที่เป็นทรงจั่วนะคะทีนี้วิธีการพอพี่รื้อออกมาเนี่ยก็จะเห็นว่าโครงสร้างหลังคาคือเป็นโครงสร้างไม้หมดเลยใช่ไหมคะใช่ใช่คือแต่ละก้อนเนี่ยมีวิธีการสร้างไม่เหมือนกันเลยค่ะหลังแรกที่เรารื้อเนี่ยค่ะพอเรารื้อออกปุ๊บอะเราพบว่าตัวจันทันเนี่ยยังมีลักษณะที่แบบดีมากๆอยู่นะคะเป็นแบบไม้ที่แบบท่อนใหญ่มากๆเลยแล้วก็มีที่มันน่าตื่นเต้นก็คือเราพบภาษาจีนที่เขียนอยู่บนโครงสร้างหลังคาค่ะก็เมื่อกี้ให้น้องที่เป็นอ่านภาษาจีนเขาบอกว่ามันแปลว่าพระจันทร์พระจันทร์เหรอค่ะซึ่งพี่คิดว่ามาจากโรงงานจากช่างเขียนหรือเป็นอะไรสมัยก่อนสมัยรัชกาลที่5ค่ะช่างเนี่ยจะเป็นช่างไทยผสมกับช่างจีนเพราะฉะนั้นน่ะเราก็คิดว่าโอเคมันอาจจะเป็นสัญลักษณ์อะไรบางอย่างที่ช่างเป็นคนเขียนเอาไว้ค่ะอันนี้ก็เป็นอะไรที่แบบเราค้นพบแล้วก็ตื่นเต้นเหมือนกันว่ามันคืออะไรเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วอย่างที่บอกว่ารูปแบบโครงสร้างของแต่ละหลังคามันต่างกันเนี่ย
ถ้าให้อธิบายดีเทลคือมันต่างกันยังไงครับพี่ก็ต่างกันในลักษณะของไม้ด้วยนะคะแล้วก็รูปแบบของการวางแปรที่อยู่บนจันทันบางอาคารจะวางแปรอยู่บนจันทันเลยบางอาคารจะแบบมีการบากจันทันแล้วก็วางแปรลงไปค่ะตัวหลังเนี้ยค่ะจุดที่มันเสื่อมมากที่สุดก็คือบริเวณที่จันทันอะวางอยู่บนผนังค่ะคือตอนแรกเราเปิดมาหลังคามันสภาพดีมากๆเลยใช่ไหมเราก็นึกว่าเราไม่ต้องเปลี่ยนแปลงอะไรมากแต่ปรากฏว่าพอรื้อไปรื้อมาเนี่ยตรงจุดที่มันชนกับผนังอะค่ะมันเป็นจุดที่ความชื้นอะแทรกซึมเข้ามาแล้วทำให้ปลายจันทันอะมันผุจนรู้สึกว่ามันอยู่ได้ยังไง ค่ะแล้วก็เราก็เลยต้องทำการซ่อมจุดที่มันเชื่อมต่อระหว่างจันทันกับผนังเนี่ยทีละจุดเลยซึ่งวิธีการคือเราเสริมโครงสร้างเข้าไปเราใช้เหล็กเพลทประกบเข้าไปเพื่อที่จะถ่ายน้ำหนักจากตัวจันทันมายังผนังค่ะเรายังรักษาโครงสร้างเดิมไว้ได้แต่ว่าเราเสริมโครงสร้างให้มันแข็งแรงเพื่อที่จะให้มันอยู่ยาวนานขึ้นค่ะครับทีนี้ผมอยากพูดถึงเรื่องของกระเบื้องครับถ้าเกิดว่าเราย้อนกลับไปดูบ้านในสไตล์โคโลเนียลเนี่ยครับมันก็จะมีลวดลายหลังคาแบบเรียบหรือว่าสเลทนะครับซึ่งที่นิยมกันก็จะเป็นลวดลายแบบกระเบื้องว่าวที่มันเป็นข้าวหลามตัดหรือว่าเป็นลักษณะเหมือนแบบว่าวปักเม้าอย่างนี้นะครับก็เลยอยากถามว่าเราพี่มีการปรับเปลี่ยนดีไซน์ไหมฮะระหว่างของเดิมมาเป็นของใหม่เนี่ยค่ะก็เกณฑ์ในการเลือกกระเบื้องนะคะก็จะมีอยู่2ประเด็นด้วยกันประเด็นแรกก็คือน้ำหนักของกระเบื้องใหม่จะต้องไม่หนักเกินกว่ากระเบื้องเดิมเราไม่อยากจะเพิ่มน้ำหนักลงไปบนโครงสร้างเดิมค่ะส่วนประเด็นที่2ก็จะเป็นประเด็นของเรื่องขนาดแล้วก็โทนสีค่ะเนื่องจากว่ากระเบื้องเดิมเนี่ยมันเป็นกระเบื้องที่มีขนาดเล็กเราก็เลยต้องเลือกกระเบื้องใหม่ที่มีขนาดใกล้เคียงกันเพราะว่าเราไม่อยากให้ภาพลักษณ์มันต่างไปจากเดิมมากนักแล้วก็เรื่องของโทนสีก็พยายามเลือกโทนที่มันใกล้เคียงกับของเดิมค่ะเพราะจริงๆอย่างตัวขนาดถ้าเกิดสเกลมันเล็กใหญ่ต่างกันเนี่ยมันก็มีผลต่อ proportion หรือว่าภาพรวมเวลาเราดูใช่ค่ะใช่แล้วอย่างโทนสีเดิมก็เป็นโทนสีนี้เลยไหมคือจริงๆมันเป็นโทนสีคอนกรีตแต่ว่าพอมันผ่านเวลาไปมันก็เป็นดำๆค่ะแล้วก็มีคราบดำๆอะไรอย่างนี้ใช่ไหมใช่เราก็เลยเลือกเป็นสีประมาณมิดเกรย์ค่ะบ้านหลังนี้จะเลือกใช้กระเบื้องตราเพชรรุ่นเจรไนนะครับทั้งหลังคาด้านบนแล้วก็หลังคาบริเวณชายคานะครับโดยตราเพชรเองเนี่ยก็เป็นแบรนด์ผู้ผลิตและจำหน่ายผลิตภัณฑ์ระบบหลังคามายาวนานกว่า40ปีนะครับก่อตั้งมาตั้งแต่ปี 2528นะครับโดยรุ่นที่บ้านหลังนี้เลือกใช้เนี่ยก็จะเป็นกระเบื้องเจรไนรุ่นไทยคลาสสิกซึ่งก็เป็นหลังคาที่มีความสวยงามดีไซน์ร่วมสมัยนะครับแล้วก็ตอบโจทย์กับบ้านอาคารหรือว่าสถาปัตยกรรมไทยเป็นอย่างดีเลยนะครับอยากให้ทุกคนมาลองดูดีเทลกันนะครับเราจะเห็นว่ากระเบื้องตราเพชรรุ่นเจรไนเนี่ยมันจะมีความแตกต่างจากกระเบื้องว่าวทั่วไปตรงที่ดีไซน์บริเวณปลายกระเบื้องเนี่ยจะเป็นปลายตัดครับซึ่งจะมีข้อดีตรงที่ป้องกันน้ำรั่วซึมได้ดีกว่าเพราะว่าปลายตัดของแผ่นบนจะปิดคลุมทับรอยเว้าแล้วก็รอยต่อของแผ่นล่างช่วยป้องกันลมฝนพัดน้ำเข้าไปตามรอยต่อครับรวมถึงมีการซ้อนทับกัน3ชั้นทำให้ป้องกันรั่วโดยที่ไม่ต้องมีแผ่นรองใต้หลังคาลดต้นทุนงานหลังคาลงไปได้นะครับในขณะที่ถ้าเป็นกระเบื้องว่าวทั่วไปนะครับดีไซน์ของเขาเนี่ยก็จะเป็นปลายแหลมเลยนะครับซึ่งเวลาที่ปูไปแล้วเนี่ยรอยต่อหรือว่ารอยทับระหว่างแผ่นบนกับแผ่นล่างเนี่ยมันจะไม่มีการปิดทับกันครับก็มีโอกาสที่จะเกิดการรั่วซึมได้ง่ายครับกระเบื้องเจรไนตราเพชรเนี่ยจะผลิตจากไฟเบอร์ซีเมนต์คุณภาพสูงนะครับมีความแข็งแรงทนทานแล้วก็มีการเคลือบสีพิเศษถึง2ชั้นนะครับเพื่อป้องกันเชื้อราตะไคร่น้ำทำให้สีสวยทนทานได้มาตรฐานสากลแถมยังมีน้ำหนักเบาช่วยลดภาระให้โครงสร้างได้ด้วยนะครับในส่วนของการติดตั้งเนี่ยจะใช้เทคโนโลยี Dry Fix System นะครับทำให้ติดตั้งได้ง่ายโดยกระเบื้องตราเพชรรุ่นเจรไนจะมีสีให้เลือก3สีนะครับคือสีเทาเงินสีแดงมั่งมีสีส้มอิฐอัมพันธ์ครับแล้วก็จะมีดีไซน์ให้เลือก3แบบด้วยกันนะครับแบบแรกคือรุ่นไทยคลาสสิกเหมือนที่บ้านหลังนี้เลือกใช้นะครับแบบที่2คือรุ่นไทยโมเดิร์นซึ่งเป็นกระเบื้องว่าวปลายตัดเหมือนกันแต่มีสเกลเล็กลงหน่อยและสุดท้ายคือแบบ Elegant ซึ่งจะมีการตัดปลายให้เป็นขอบโค้งมนคล้ายเกล็ดปลาครับนอกจากตราเพชรจะเป็นผู้ผลิตและจำหน่ายผลิตภัณฑ์ระบบหลังคาแล้วนะครับเขายังมีผลิตภัณฑ์อื่นๆด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นไม้สังเคราะห์แผ่นบอร์ดตกแต่งผนังแล้วก็อิฐมวลเบาชั้นนำของไทยนะครับถ้าเกิดว่าใครสนใจกระเบื้องตราเพชรสามารถติดต่อไปได้ตามคอนแทคที่ผมขึ้นให้บนหน้าจอรวมถึง description ใต้คลิปด้วยนะครับตอนนี้พี่พิมพ์ก็พาเข้ามาภายในบ้านแล้วนะครับเริ่มจากพื้นที่โซนแรกนี้ก่อนเลยครับของเดิมเป็นยังไงครับพี่ของเดิมก็จะมี
ฝากั้นนะคะ ครับ ก็จะเห็นว่าเนี่ยตรงที่พื้นเนี่ยยังมีรอย ที่เหมือนเป็นตำแหน่งที่ฝาเคยอยู่มาก่อน ครับ ก็คิดว่ามันจะถูกแบ่งเป็น3ห้องห้องเล็กๆ3ห้องแต่ว่าตรงกลางเนี่ยจะเป็นบันไดเดิมจริงๆคือของเดิมมีบันไดสำหรับอาคารนี้เลยใช่ไหมใช่ค่ะเป็นบันไดหลักของอาคารนี้เลยพิมพ์ย้ายตำแหน่งบันไดไปอยู่ที่ใหม่ก็กลายเป็นว่าถ้าเรามองทั้งหลังที่เป็นตัว L เนี่ยตอนนี้จะเหลือบันไดขึ้นแค่จุดเดียวแล้วใช่ค่ะใช่แล้วก็เราทำผนังนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะบังทางเข้าห้องน้ำครับเพราะว่าพื้นที่ตรงนี้อยากจะทำให้เป็น reception อะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งตอนนี้เราก็จัดเป็น gallery space นะคะแล้วก็ exhibition เล็กๆเกี่ยวกับบ้านนะคะก็จะมีภาพถ่ายแล้วก็มี artifact ต่างๆที่เราเก็บไว้ในขั้นตอนการรีโนเวทค่ะคือในแง่ของวัสดุเนี่ยหลักๆแล้วเนี่ยพิมพ์จะเก็บในส่วนที่ยังเก็บได้เพราะว่าของเก่าเนี่ยอย่างเช่นพื้นเนี่ยนะคะอันนี้เป็นพื้นกระเบื้องคอนกรีตพิมพ์ลายก็เป็นวัสดุที่นิยมในสมัยสถาปัตยกรรมยุครัชกาลที่5ค่ะอันนี้เราไม่ได้ทำอะไรเลยนอกจากเคลือบก็จะเห็นว่ามันมีร่องรอยเก่าไปตามกาลเวลานะคะมีรอยแครกมีความไม่เท่ากันระดับที่มันไม่เสมอกันเนื่องจากว่าตรงนี้มันเป็นอาคารที่วางอยู่บนพื้นดินไม่ได้อยู่บนเสาเข็มนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยจะมีการแบบเอียงไปตามกาลเวลาแต่ว่าเราคิดว่าเรารับความเอียงนั้นได้ถามพี่พิมพ์ต่อเรื่องของโครงสร้างครับก่อนหน้านี้พี่พิมพ์บอกว่าตัวบ้านเนี่ยมันจะเป็นลักษณะของผนังรับน้ำหนักหรือว่าโหลดแบริ่งวอลนะครับแต่ว่าจุดนี้เนี่ยทำไมผมเห็นว่ามันมีเสาขึ้นมาด้วยครับค่ะอันนี้ก็เป็นเสาจุดเดียวในบ้านนะคะที่เราเห็นเป็นลักษณะของเสานะคะแต่ว่าจริงๆแล้วว่ามันเป็นเสาที่เกิดจากการก่ออิฐค่ะครับแล้วก็เอาปูนหมักฉาบจะเห็นจุดด้านหลังนะคะเป็นผนังที่มีลักษณะของเสาเหมือนกันแต่ว่าในช่วงระหว่างที่เราก่อสร้างอะค่ะเราก็เริ่มจากการฉีดน้ำก่อนพอเราฉีดน้ำไปเสร็จปุ๊บปูนเก่าเนี่ยมันเสื่อมสภาพมันก็หลุดออกมาเลยเราก็เลยเห็นว่าจริงๆแล้วสภาพที่มันเป็นเสาที่เราเห็นน่ะมันคือการก่ออิฐเพื่อตกแต่งให้เป็นรูปแบบของเสาค่ะครับก็คือในสมัยก่อนพอก่ออิฐขึ้นมาแล้วเนี่ยวิธีการฉาบก็คือเขาจะใช้เป็นปูนหมักใช่และในวิธีการที่พี่รีโนเวทหรือว่าฟื้นฟูเนี่ยก็ยังคงใช้ปูนหมักเหมือนเดิมไหมครับใช่ค่ะตรงด้านหลังเนี่ยคือพอเราฉีดน้ำเสร็จปุ๊บอะมันจะมีบางจุดที่มียุคนึงที่ผนังถูกซ่อมแซมโดยปูนซีเมนต์นะคะพอเราพบอย่างนั้นปุ๊บเนี่ยเราก็เลยต้องตัดสินใจว่าเราจะต้องเอาปูนซีเมนต์ออกทั้งหมดเนื่องจากว่าปูนซีเมนต์เนี่ยมันมีคุณสมบัติที่ดูดความชื้นออกจากอิฐค่ะทำให้อิฐเนี่ยรับแรงได้น้อยลงนะคะเหมือนอิฐจะเสื่อมสภาพอะไรอย่างนี้ใช่ไหมใช่ก็เลยต้องกระเทาะปูนออกแล้วก็ฉาบปูนหมักเข้าไปใหม่ซึ่งปูนหมักเนี่ยเราก็สั่งมาจากเพชรบุรีอะค่ะเป็นปูนที่แบบว่าเอาไว้ทำวัดครับแต่ว่าส่วนผนังทั่วไปที่เราเห็นเนี่ยในแง่ของโครงสร้างเนี่ยมันก็จะเป็นการก่ออิฐ3ชั้นเลยใช่ไหมครับใช่ค่ะเนื่องจากว่ามันเป็นwall bearing เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวผนังเนี่ยจะต้องรับน้ำหนักอาคารได้เขาก็เลยต้องก่อให้มันหนาขึ้นกว่าปกติค่ะครับแล้วก็มี1 element ที่ผมรู้สึกว่าน่าสนใจก็คือตัวดีไซน์ของประตูทางเข้านะครับก็จะเห็นว่า2ฝั่งเองมันจะมีเป็นแพทเทิร์นที่แตกต่างกันนะครับอันนี้ก็คือเป็นของเดิมเลยนะใช่เป็นของเดิมแค่ทาสีใหม่แล้วก็ทำให้มันสภาพดีขึ้นค่ะครับอย่างประตูทางเข้าเนี่ยด้านหนึ่งเองมันก็จะเป็นเหมือนลักษณะของไม้ที่เป็นเฉียงทะแยงใช่ไหมครับแต่ว่าพอพลิกกลับเข้ามาดูด้านในเนี่ยก็ตรงลูกฟักก็จะเป็นเหมือนเป็นลายทะแยงกากบาทค่ะเนื่องจากว่าตรงตัวลูกฟักเนี่ยไม้ที่เขาใช้มันก็จะเป็นไม้ที่ค่อนข้างบางหน่อยนะคะแล้วก็ด้านหลังก็จะใช้เป็นไม้เฉียงๆเพื่อที่จะทำให้โครงสร้างมันแข็งแรงขึ้นครับเหมือนเป็นการเสริมโครงสร้างเข้ามาด้วยใช่ทีนี้การเชื่อมต่อจากห้องนี้ไปสู่พื้นที่อื่นนะครับก็จะเห็นว่าด้านข้างเนี่ยมันจะมีเป็นเหมือนประตูเข้าได้2จุดนะครับแล้วก็จะมีทางนั้นที่เข้าไปยังอีก1พื้นที่แล้วก็มีประตูอีก1บานที่ออกไปทางด้านหลังได้ด้วยอันนี้แต่ละทางมันจะเชื่อมต่อไปยังพื้นที่ส่วนไหนยังไงก็2บานนี้จะเชื่อมต่อไปยังห้องที่เป็นห้องเหมือน living room ค่ะครับส่วนประตูตรงนั้นเนี่ยเป็นทางเชื่อมไปยังบันไดหลักโอเคครับงั้นเดี๋ยวให้พี่พิมพ์พาไปดูส่วนของ living ต่อนะครับได้ค่ะ
ตอนนี้พี่พิมพ์ก็พาเข้ามาด้านในพื้นที่ส่วนพักผ่อนแล้วนะครับจริงๆตรงนี้เนี่ยเราแพลนไว้ว่าคนที่เข้ามาใช้งานเขามาทำอะไรในบริเวณนี้ได้บ้างคือถ้าเป็นที่พักนะคะ ตรงนี้จะเป็นส่วนของห้อง living room ค่ะก็จะมาพักนั่งเล่นหรือว่าฟังเพลงอะไรอย่างเงี้ยนะคะและหรือก็สามารถนั่งทานข้าวได้ด้วยค่ะครับแล้วก็นอกจากเมื่อกี้ที่เราเข้ามาจากทางเข้าด้านถนนแล้วเนี่ยก็ย้ำอีกทีนึงว่าถ้าเรามองย้อนกลับไปตรงนี้เนี่ยก็จะเห็นริมน้ำนี่มีเรือผ่านพอดีเลยนะครับตรงนี้ก็คือจะเป็นจุดที่พี่พิมพ์มีการบอกไว้แล้วว่ามันจะมีส่วนของเป็นมุกบันไดที่ยื่นไปนะครับแล้วก็เป็นอีกหนึ่งทางเข้าหลักได้เลยก็จะเห็นการตกแต่งด้านบนนั้นที่เป็นลักษณะของซุ้มที่เป็นลักษณะของไม้ที่มีลายฉลุด้วยนะครับใช่ค่ะก็คิดว่าตรงนี้น่าจะเป็นจุดที่เน้นทางเข้านะคะตกแต่งให้แบบดูมีความสวยงามพื้นที่ใช้เนี่ยนะคะจะเป็นพื้นหินอ่อนก็จะระบุถึงฟังก์ชันของการใช้งานว่าไม่ได้ใช้เป็นพื้นที่สำหรับเป็นส่วนตัวอะไรเงี้ยน่าจะเป็นเอาไว้รับแขกมากกว่าค่ะเพราะว่าหินอ่อนในสมัยยุครัชกาลที่5เนี่ยก็จะเป็นของที่ค่อนข้างหายากครับแล้วก็ถ้าเราเห็นด้วยโทนสีนี่ก็คือเป็นหินอ่อนโทนสีแดงเลยนะครับซึ่งอันนี้ก็คือของเดิมเก็บไว้แล้วก็สภาพถือว่ายังดีอยู่เลยนะครับใช่ค่ะจะมีความเอียงเล็กน้อยนะคะถ้าเวลาเดินก็จะรู้สึกเหมือนกันเราเลือกที่จะซ่อมแล้วก็คงสภาพเดิมไว้มากกว่าครับอันนี้วิธีการซ่อมเนี่ยก็คือเดิมทีเนี่ยบางจุดอ่ะมันจะเป็นรูเลยค่ะเราก็เลยต้องใช้แร่หินผสมปูนแล้วก็เติมเข้าไปแล้วก็ขัดใหม่ทั้งหมดครับทีนี้ถามพี่พิมพ์ต่อในส่วนของฝ้าครับฝ้าเนี่ยเป็นรูปแบบเดิมเลยค่ะจะเป็นฝ้าไม้แล้วก็จะมีการตีคิ้วด้านบนนะคะแต่ว่าจุดที่เปลี่ยนก็คือเปลี่ยนสีแต่ว่ากระบวนการเปลี่ยนสีเนี่ยเราต้องลอกสีเดิมออกก่อนค่อนข้างยากเหมือนกันเพราะว่าสีเดิมมันมีหลายชั้นค่ะก็ต้องค่อยๆเหมือนเอาเกลียงแซะออกค่ะแล้วก็ขัดแล้วก็ค่อยทาสีใหม่ทับเข้าไปแล้วของเดิมคือเป็นสีอะไรครับหรือว่าก็เป็นไม้มีหลายเลเยอร์ค่ะครับมีทั้งสีขาวแล้วก็บางชั้นจะเป็นสีเขียวแต่เป็นเขียวแบบเขียวไข่กาค่ะครับอาจจะทำให้เราเห็นว่ามันก็มีการเปลี่ยนแปลงมาในหลายยุคหลายสมัยที่มีการทาทับอะไรอย่างนี้ใช่ไหมใช่ค่ะโอเคครับแล้วก็จากตรงนี้เนี่ยมันก็จะมีจุดที่จะเชื่อมต่อไปยังส่วนของโถงบันไดนะครับแต่มีอยู่1ประตูที่ผมรู้สึกสนใจมากๆเพราะว่าด้วยดีไซน์ของเขาเนี่ยมันจะมีลักษณะของเป็นซุ้มนะฮะแล้วก็เหมือนมีคิ้วบัวค่ะจริงๆแล้วไม่ใช่ประตูค่ะแต่ว่าเป็นตู้เก็บของค่ะอ๋อโอ้นี่ดูแล้วก็นึกว่าเป็นประตูที่ผ่านเข้าไปห้องใดห้องหนึ่งใช่คือพิมคิดว่าน่าจะเป็นตู้ที่เก็บของที่ค่อนข้างสำคัญเหมือนกันเพราะว่าจากดีเทลที่เราเห็นเนี่ยมันจะมีการออกแบบให้มีคิ้วมีบัวตกแต่งรอบๆนะคะครับก็ถือว่าเป็นจุดหนึ่งที่น่าสนใจเลยแล้วก็อันนี้ก็คือเราก็คงเก็บดีไซน์เดิมไว้เลยนะครับใช่ค่ะโอเคครับเดี๋ยวจากตรงนี้ให้พี่พิมพ์พาเดินไปดูส่วนอื่นต่อครับได้ค่ะจากส่วนของห้องลิฟวิ่งนะครับตอนนี้เราก็เดินต่อมาก็จะเป็นพื้นที่ของโถงบันไดนะครับแต่ว่าตรงนี้เนี่ยมันเป็นโถงบันไดที่พี่ทำขึ้นมาใหม่ใช่ไหมใช่ค่ะบันไดตรงนี้ก็จะย้ายมาจากตำแหน่งเดิมที่อยู่ตรงห้อง reception นะคะเราก็จะเดินผ่านโถงบันไดเดิมมาแล้วก็ตรงนี้จะเป็นโถงบันไดใหม่ครับตอนนี้กล้องก็จะอยู่ตรงบริเวณ reception ก็คือเป็นจุดแรกที่เราเข้าบ้านมานะครับก็จะเห็นว่ามันมีพื้นที่ที่มันสามารถเชื่อมต่อกันได้หลายส่วนเลยใช่ค่ะครับแต่ว่าก่อนที่เราจะพูดถึงโถงบันไดแล้วก็ขึ้นดูชั้น2เนี่ยอยากให้พี่พาไปดูชั้น1ให้หมดก่อนซึ่งเดี๋ยวเราจะเดินตรงไปทางด้านนี้นะครับเดี๋ยวเราจะต้องผ่านกับพื้นที่อะไรบ้างนะพี่ก็ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนที่เป็นจุดเชื่อมต่อระหว่าง2อาคารเหมือนที่เล่าตอนแรกนะคะแล้วก็เดี๋ยวห้องต่อไปจะเป็นห้อง dining room ค่ะนี่ก็จะเป็นส่วนที่เป็นจุดเชื่อมต่อระหว่างอาคารนะครับใช่ค่ะอันนี้มองไปจะตรงไปเห็นก้อนหินเลยใช่ค่ะก็จะเห็นว่าตรงนี้จะเป็นพื้นที่เหมือนกึ่ง outdoor นะคะจะใช้เป็นวัสดุที่เป็นกระเบื้องดินเผาค่ะครับแล้วก็พอเราเข้ามาด้านในตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ส่วนของห้อง dining ใช่ไหมครับใช่ค่ะอันนี้จริงๆก็ถือว่าเหมือนเป็นอีก1อาคารแล้วก็คือเป็นอาคารที่ตอนที่เรา
ดูจากข้างนอกเนี่ยมันจะเป็นอาคารที่ด้านบนก็เป็นไม้ที่มีความโคโลเนียลนะครับแล้วก็พอเข้ามาด้านในเนี่ยสเปซถือว่าค่อนข้างกว้างแล้วก็โล่งสูงเลยนะครับห้องใหญ่แล้วก็ตกแต่งด้วยหินอ่อนลายตารางหมากรุกนะคะด้วยห้องที่ใหญ่ขนาดนี้เราก็เลยคิดว่าสมัยก่อนน่าจะเป็นห้องที่เอาไว้รับแขกหรือว่าทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยต้องการภาษาที่มันค่อนข้างฟอร์มอลนิดนึงค่ะเขาก็เลยจะเลือกที่จะจัดวางทุกอย่างให้มันสมมาตรกันครับอย่างช่องเปิดซ้ายขวาก็เป็น3ช่องนะครับตรงปลายก็มีประตูออกไปยังห้อง2ห้องนี้นะครับทุกอย่างก็จะมีเซ็นเตอร์มีอะไรซิมเมทรีอะไรอย่างนี้ด้วยใช่ค่ะคืออาคารหลังนี้เนี่ยวิธีการรีโนเวทเนี่ยพิมก็พยายามจะเลือกวิธีที่มันกระทบกระเทือนอาคารน้อยที่สุดนะคะในการที่จะเดินระบบใหม่เนี่ยก็เลยเลือกใช้วิธีการตีกิฟต์ตัวสายไฟค่ะแล้วพอเราตีกิฟต์ปุ๊บเนี่ยเราก็ต้องคิดว่าเราจะเก็บงานยังไงดีก็เลยคิดว่าทำเป็นเสาตกแต่งขึ้นมาเพื่อที่จะให้มันล้อกับตัวเสาที่อยู่ภายนอกอาคารเพราะว่าเราต้องการเพิ่มไฟแล้วก็เพิ่มปลั๊กไฟนะคะแล้วก็ด้านบนก็จะมีตกแต่งด้วยคิ้วที่เอาไว้เป็นตัวซ่อนไฟหลืบค่ะแสดงว่าของเดิมเนี่ยมันก็จะเป็นผนังเรียบๆหมดเลยแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเราทำเป็นลักษณะเหมือนแนวเสานูนขึ้นมาด้านบนมีคิ้วซ่อนไฟไว้ด้านบนแต่ทั้งหมดนี้เนี่ยก็คือเป็นเรื่องของการที่เราพยายามจะจัดการงานระบบแล้วก็ไม่ไปทำลายหรือทำให้เกิดผลกระทบกับผนังน้อยที่สุดอย่างนี้นะใช่ค่ะพยายามเลือกวิธีที่นุ่มนวลกับอาคารค่ะครับแล้วก็เอลิเมนต์ที่ผมรู้สึกว่าน่าสนใจเลยก็คืออย่างตรงช่องเปิดเนี่ยจะเห็นว่ามันมีเหมือนเป็นกล่องม่านใช่ไหมคะมีลวดลายสวยงามเลยนะครับใช่ค่ะก็จะเป็นดีเทลที่ค่อนข้างย้อนยุคนิดนึงค่ะเรียกว่าช่างสมัยโบราณนี่จะแบบเก่งมากรายละเอียดงดงามมากๆนะคะส่วนด้านบนก็จะเป็นลวดลายเหล็กหล่อซึ่งของเดิมเนี่ยจะเป็นช่องระบายอากาศค่ะเพราะว่าในสมัยก่อนเนี่ยจะไม่มีแอร์เพราะฉะนั้นระบบ ventilation อะไรเงี้ยเขาก็เลยจะเปิดช่องระบายอากาศไว้ด้านบนเพื่อที่จะให้ลมผ่านเข้าออกนะคะซึ่งพื้นที่ตรงนี้พี่พิมพ์ก็ตั้งใจให้เป็นพื้นที่ dining ใช่ไหมครับใช่ค่ะก็ห้องนี้สามารถนั่งทานข้าวได้แล้วก็เราสามารถจัดเลี้ยงได้ด้วยค่ะเพราะว่าห้องก็มีขนาดใหญ่แล้วก็ค่อนข้างฟอร์มอลค่ะครับพี่พิมพ์ก็พาขึ้นมาบนชั้น2แล้วนะครับเราอยู่กันที่บริเวณโถงบันไดครับซึ่งอย่างที่มีการคุยก่อนหน้านี้แล้วว่าจริงๆแล้วบันไดเดิมเนี่ยมันจะไม่ได้อยู่ตำแหน่งนี้ก็เลยอยากถามว่าทำไมถึงเลือกให้บันไดใหม่เนี่ยมาอยู่ตำแหน่งนี้แล้วก็เป็นเพียงจุดเดียวของบ้านทั้งหมดด้วยเลยใช่ไหมค่ะสิ่งที่ตัดสินใจจะเปลี่ยนก็คืออย่างแรกก็คือตำแหน่งที่มันไม่เวิร์กเพราะว่าตำแหน่งเดิมมันจะอยู่ด้านหลังแล้วเวลาเดินเนี่ยมันจะต้องเดินผ่านห้องนึงไปอีกห้องนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งจะทำให้เสียพื้นที่เยอะที่กลายเป็น circulation นะคะแล้วอีกประเด็นหนึ่งก็คือความชันของบันไดเดิมค่ะซึ่งมันมีความชันค่อนข้างมากมันก็จะให้เดินขึ้นลงแบบนั้นทุกวันก็ไม่ไหวก็เลยคิดว่าโอเคเราตัดสินใจเปลี่ยนตำแหน่งดีกว่าจะได้ใช้งานได้สะดวกขึ้นด้วยพิมก็เลือกตำแหน่งที่เป็นห้องที่แคบหน่อยแล้วก็มี proportion และสัดส่วนที่มันสามารถใส่บันไดได้อะค่ะค่ะก็เลยคิดว่าตำแหน่งมุกหกเหลี่ยมตรงนี้แหละน่าจะเป็นจุดที่เหมาะสมที่สุดเพราะว่ามันก็อยู่ใกล้กับจุดที่มันเชื่อมต่อของอาคาร2อาคารนี้พอย้ายตำแหน่งบันไดหลักมาตรงนี้ปุ๊บอะค่ะทางสัญจรมันจะชัดเจนขึ้นพอมาขึ้นมาชั้น2เนี่ยมันก็จะถูกแยกระหว่างโซนที่ยังเป็น Public อยู่แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นโซนที่เป็นห้องนอนค่ะครับแล้วก็จุดหนึ่งที่ผมสังเกตก็คือเราก็ได้ประโยชน์จากช่องแสงด้วยนะครับอย่างช่องแสงด้านหน้าตรงนี้เองก็เป็นช่องแสงเดิมอยู่แล้วแต่ว่าอย่างด้านข้างเนี่ยตรงนี้มันเป็นพื้นที่ส่วนของระเบียงห้องนอนใช่ไหมครับใช่ค่ะแต่ก็ยังคงมีเป็นหน้าต่างที่เปิดออกไปได้นะครับแล้วก็ฝั่งนี้เองก็คือเป็นพื้นที่transition ทางเชื่อมค่ะครับก็พอย้ายบันไดมาตรงนี้ปุ๊บเนี่ยเราก็เลือกที่จะตกแต่งห้องโถงบันไดตรงนี้ด้วยสีเหลืองเนื่องจากว่าโซนอื่นใช่จะแตกต่างเพราะว่าเดิมทีสมัยอาจารย์เปียค่ะห้องข้างล่างเนี่ยท่านจะเพ้นท์เป็นสีเหลืองแต่ว่าเป็นแนวเป็นสี texture นะคะซึ่งก็จะมี1ผนังที่เรายังเก็บ
ยังเก็บไว้อยู่ด้านล่างชั้นหนึ่ง ใช่ค่ะ ครับ แล้วเราก็เลือกโทนสีที่มันใกล้เคียงกับผนังเดิมเนี่ยเอามาใช้เป็นโทนสีหลักของห้องนี้ค่ะครับแต่ว่าด้านบนนี้ก็จะเป็นสีเรียบๆแล้วไม่ได้เป็น texture นะครับ ค่ะ ครับแล้วก็พื้นที่ที่เชื่อมต่อไปตรงนี้เนี่ยเราก็จะเห็นว่ามันมีตำแหน่งของบันไดเดิมอยู่ด้วยส่วนหนึ่งนะครับซึ่งชั้น1เนี่ยไม่มีแล้วแต่ชั้น2ยังเก็บไว้อยู่ใช่ไหมใช่ค่ะเพราะว่าจะเป็นจุดที่ต้องขึ้นไปยังชั้นที่3ซึ่งเป็นหอชมเรือค่ะครับซึ่งบันไดตรงนี้ก็จะเป็นบันไดที่มันมีความชันนิดนึงใช่ยังเก็บไว้อยู่แต่ว่าบันไดตัวนี้ก็เราย้ายตำแหน่งนะคะอ๋อเหรอครับค่ะของเดิมจะอยู่ตรงกลางพื้นที่เลยแต่ว่าเราต้องขยับชิดผนังเพื่อที่จะเปิดช่องเปิดตรงนี้ให้เป็นทางเดินค่ะครับบนชั้น2เดี๋ยวเราจะดูฝั่งนี้ก่อนนะครับซึ่งพี่พิมพ์ก็จะมีบอกแล้วว่ามันจะมีห้องนอนซึ่งเป็นห้องนอนทั้งหมด3 ห้องนะครับก็มีห้องนอนใหญ่1ห้องแล้วก็ห้องนอนเล็ก2 ห้องใช่ค่ะโอเคครับเดี๋ยวให้พี่พิมพ์พาไปดูครับอันนี้พี่พิมพ์ก็พาเข้ามาในห้องนอนแรกนะครับอันนี้เป็นห้องนอนที่ใหญ่สุดเลยนะครับใช่ค่ะแล้วก็ตำแหน่งของเขาเนี่ยก็คือเหมือนอยู่ตรงมุมของตัว L เลยและในแง่ของการเปลี่ยนแปลงตกแต่งใหม่เพิ่มเติมเนี่ยมีการทำอะไรบ้างนะก็มีการทำบิวอินบางส่วนนะคะเพื่อที่จะให้รองรับการใช้งานที่เป็นที่พักก็จะมีแบบเป็นตู้เสื้อผ้าตู้มินิบาร์แล้วก็ตรงนี้จะเป็นหัวเตียงที่ทำขึ้นมาใหม่นะคะแต่ว่าโทนสีห้องนี้พิมพ์ก็เลือกโทนสีให้มันเป็นสีฟ้าซึ่งจะเป็นจริงๆมันเป็นคอร์ปอเรทสีของนาวีค่ะแล้วก็ห้องนี้มันอยู่ติดน้ำก็เลยลิงก์กับสีฟ้าประมาณนี้แล้วก็ห้องนี้จะมีห้องน้ำให้ในตัวด้วยใช่ไหมครับแต่จะเห็นว่าห้องน้ำมันมีการเปลี่ยนระดับเพราะว่าตรงนี้มันเหมือนกับเป็นตามที่เราสันนิษฐานกันว่าจะเป็นคนละอาคารแล้วใช่ไหมครับใช่ค่ะมันเป็นจุดที่มันเชื่อมต่อระหว่างอาคารนี้แล้วก็อาคารด้านหลังนะคะระดับมันก็เลยไม่เท่ากันแต่คราวนี้พอเราต้องการจะเชื่อมพื้นที่ห้องนอนกับห้องน้ำเนี่ยเราก็เลยต้องเพิ่มเป็นเหมือนขั้นบันไดเล็กๆเพื่อที่จะให้คนเข้าไปในห้องน้ำใช้งานได้สะดวกมากขึ้นครับและในแง่โครงสร้างพอมันต้องเป็นห้องน้ำมันมีความยากง่ายยังไงเนี่ยเราก็ต้องทำห้องน้ำให้เหมือนเป็นห้องน้ำโซนเปียกที่อยู่บนพื้นไม้ได้ค่ะก็เลยต้องแบ่งโซนที่เป็นโซนเปียกโซนแห้งส่วนที่เป็นโซนเปียกเราใช้ถาดอาบน้ำวางลงไปบนพื้นไม้จะใช้วิธีการมีถาดรองแล้วก็หาทางระบายน้ำออกไปค่ะถ้ามองจากโถงทางเข้าด้านล่างตรงห้องรีเซพชันนะคะมันจะมีฝ้าบางส่วนที่มันลดระดับลงมาตรงนั้นแหละจะเป็นจุดที่เราเดินงานระบบของห้องนี้ค่ะครับโอเคครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งที่ผมชอบก็คือห้องนี้เนี่ยมันจะมีระเบียงด้วยนะครับซึ่งก็เป็นระเบียงแบบเซมิเอาท์ดอร์ก็คือออกไปใช้งานได้แบบทั้งวันเลยค่ะครับอันนี้ก็คือเป็นพื้นที่ส่วนของระเบียงเดิมเลยใช่ไหมครับใช่ค่ะเป็นระเบียงเดิมเลยบ้านสมัยก่อนนะคะเขาก็จะใช้พื้นที่ที่รีเลทกับคลองเพราะฉะนั้นอ่ะระเบียงของห้องนี้มันก็จะหันหน้าไปทางคลองครับค่ะพี่พิมพ์ก็พาเข้ามาดูในห้องนอนรองแล้วนะครับซึ่งฝั่งนี้เนี่ยมันจะเป็นห้องนอนรอง2ห้องที่อยู่ติดกันเลยใช่ไหมฮะแล้วก็ไซส์ใกล้ๆกันด้วยใช่ค่ะก็คือเหมือนกลับด้านกันมีเรื่องกันเลยก็ห้องนอน2ห้องนี้จะอยู่ฝั่งริมสวนค่ะพิมก็เลยเลือกใช้โทนสีเขียวค่ะแต่ว่าก็ยังเป็นเขียวที่แบบติดฟ้านิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อที่จะให้มันอยู่แล้วมันสบายใน2ห้องนอนนี้เนี่ยมันก็จะมีห้องน้ำให้ในตัวด้วยเลยใช่ไหมครับใช่ค่ะห้องน้ำก็จะจริงๆมันเป็นตำแหน่งห้องน้ำเก่าอยู่แล้วแต่ว่าเราเลือกที่จะขยายห้องน้ำให้มันใหญ่ขึ้นนะคะเปลี่ยนจากตรงที่เดิมที่เป็นบันไดอะค่ะเปลี่ยนเป็นห้องน้ำโซนแห้งแล้วก็แบ่งห้องน้ำเป็นสองฝั่งครับแล้วก็ถ้าเรามาดูอย่างตัวหน้าต่างตรงนี้เนี่ยมันก็จะด้านบนก็เป็นเหมือนบานคู่ใช่ไหมครับแล้วก็ด้านล่างเป็นเหมือนบานเกล็ดใช่ค่ะแต่ว่าจริงๆแล้วหน้าต่างตรงนี้เป็นหน้าต่างที่เจาะใหม่นะคะคือเดิมทีอ่ะจะมีช่องกลางช่องเดียวแล้วมันก็ค่อนข้างเล็กค่ะก็เลยคิดว่าด้วยโครงสร้างไม้มันสามารถขยายช่องเปิดได้พิมก็เลยเลือกที่จะขยายช่องเปิดดีกว่าเพราะว่าตรงที่จะทำเป็นที่พักอะค่ะเราก็อยากจะให้มีแสงธรรมชาติเข้ามาเนาะค่ะแต่ว่าวิธีการแบ่งช่องแล้วก็เส้นสายอะไรพวกนี้เราก็จะอ้างอิงจาก
ประตูหน้าต่างของเดิ ของเดิมมาเลย ค่ะเนื่องจากว่าห้องนี้มันเป็นห้องที่อยู่ในไม่ได้ติดน้ำ ครับ คิดว่าแบบจะทำยังไงให้มันดูพิเศษขึ้นค่ะมีการเลือกใช้ซุ้มไม้แล้วก็เป็นระแนงนะคะวอลเปเปอร์ต่างๆเนี่ยก็จะมีลวดลายที่ relate กับความเป็นสวนอะไรอย่างเงี้ยค่ะครับตอนนี้พี่พิมพ์ก็พาเดินมาปีกอีกฝั่งหนึ่งนะครับอันนี้ก็จะเป็นอาคารที่อยู่ระหว่างหอชมเรือกับหอพระใช่ไหมครับหอพระค่ะครับเมื่อกี้ตอนที่เราเดินมาเนี่ยก็จะเดินผ่านทางเชื่อมระหว่างอาคารนะครับแล้วก็มีการเปลี่ยนระดับด้วยตอนนี้ยังเป็นห้องโล่งๆอยู่แต่จริงๆแล้วฟังก์ชันที่วางไว้อยากให้เป็นห้องอะไรครับอยากให้เป็นห้องอเนกประสงค์ค่ะด้วยห้องที่มันใหญ่เนี่ยมันสามารถจัดกิจกรรมได้หลายรูปแบบนะคะอย่างเช่นแบบว่าจะทำเป็นจัดเลี้ยงก็ได้หรือว่าจะทำพิธีสงฆ์ก็ได้และหรือจะเป็นห้องที่เอาไว้จัดกิจกรรมพวก wellness อะไรอย่างเงี้ยค่ะห้องนี้เนี่ยเป็นห้องที่พิมพ์แตะค่อนข้างน้อยในแง่ของการดีไซน์นะคะมันเป็นห้องที่สวยอยู่แล้วอย่างเช่นตัวอย่างฝ้าเพดานนะคะอันนี้จะเป็นฝ้าเพดานที่ทำจากวัสดุก็คือเป็นกระเบื้องกระดาษนะคะแล้วก็จะตีคิ้วไม้โดยรอบซึ่งลักษณะของฝ้าเพดานแบบนี้ก็จะพบในสถาปัตยกรรมยุครัชกาลที่6ค่ะส่วนสีเนี่ยพิมไม่ได้ทาสีทับเลยเพราะว่าเราชอบในความเก่าแล้วก็ความที่มันไม่เท่ากันของเนื้อสีแบบนี้อยู่แล้วค่ะครับแล้วก็พอต่อเนื่องลงมาก็จะเป็นส่วนของคอ2นะครับซึ่งจะเห็นว่ามีลักษณะของเป็นบานเกรดด้วยใช่ค่ะซึ่งตอนนี้พิมก็ยังไม่ได้ปิดไม่ได้เอากระจกปิดทั้งหมดนะคะครับส่วนนี้จริงๆแอร์ก็อาจจะยังไหลออกไปบ้างยังไหลออกไปได้ค่ะครับแล้วก็พอลงมาถึงหน้าต่างโดยรอบที่เราเห็นเนี่ยมันจะเป็นลักษณะของบานเกรดแต่เป็นบานกระทุ้งเปิดออกได้นะครับใช่ค่ะคือมันสามารถเปิดได้2แบบก็คือเป็นบานเปิดด้วยแล้วก็มีบานกระทุ้งซ่อนอยู่ข้างในค่ะแต่ว่าส่วนที่เป็นกระจกตรงนี้อันนี้คือเรามาทำเพิ่มอีกชั้นหนึ่งใช่ไหมใช่ค่ะมีอีกชั้นหนึ่งเพื่อที่จะกันแอร์ออกครับโอเคเลยครับงั้นก็เดี๋ยวจากตรงนี้เราจะขึ้นไปอีก1จุดก็คือเป็นชั้น3บริเวณหอชมเรือค่ะก็จะเป็นจุดที่สูงที่สุดของบ้านหลังนี้โอเคครับตอนนี้ก็ขึ้นมาที่ชั้น3แล้วนะครับบริเวณหอชมเรือนะครับอันนี้เป็นเหมือนฟีลแบบห้องใต้หลังคาอย่างนี้ค่ะจุดที่สูงที่สุดของบ้านเลยก็จะเห็นวิวทั้งเห็นคลองแล้วก็ถ้ามองไปทางนี้จะเห็นรถไฟฟ้าด้วยนะคะครับจริงๆจุดนี้เห็นว่าก็มีการเปลี่ยนแปลงเยอะเหมือนกันอย่างตอนแรกที่เราคุยกันพี่พิมบอกว่ามันจะเป็นลักษณะเหมือนเป็นระเบียงเป็นเซมิเอาท์ดอร์ใช่ไหมครับแล้วก็มันมีเหตุผลอะไรบ้างคะที่เราต้องมาปรับเปลี่ยนพื้นที่บริเวณนี้ครับค่ะจุดหลักๆก็คือเป็นเรื่องของหลังคาที่มันชนกันนะคะทำให้เกิดปัญหาเรื่องของน้ำฝนค่ะพิมก็เลยเลือกที่จะยกหลังคาขึ้นนะคะเพื่อที่จะให้เหมือนน้ำมันไม่ชนกันค่ะมันก็จะเปิดมุมมองที่มันกว้างขึ้นแล้วก็ห้องที่มันดูโล่งขึ้นนะคะแล้วก็วิธีการก็คือเราเลือกที่จะโชว์โครงสร้างไปเลยค่ะตรงนี้จะเป็นจุดที่ทำโครงสร้างใหม่เลยค่ะครับแล้วก็อยากชวนทุกคนดูนิดนึงว่าตรงด้านข้างตรงนี้เนี่ยก็จะเห็นว่ามันมีลักษณะเหมือนเป็นราวกันตกใช่ไหมครับซึ่งนี้เป็นเหล็กหล่อใช่เป็นเหล็กหล่อซึ่งลวดลายก็จะล้อมากับเหล็กหล่อที่อยู่ตามราวระเบียงด้านล่างนะคะตรงนี้ก็จะเห็นได้ชัดเลยว่าแต่เดิมทีตรงนี้มีลักษณะเป็นราวระเบียงค่ะครับและนี้คือเราก็ทำในส่วนของเป็นคล้ายๆบานกระจกอีกชั้นหนึ่งที่ปิดเข้ามานะครับใช่ค่ะในสมัยอาจารย์เปียท่านก็ใช้ห้องนี้เป็นห้องนอนแล้วก็เป็นห้องทำงานค่ะก็เลยมีการติดแอร์ด้วยก็เลยมีการสร้างกระจกขึ้นมาอีกเลเยอร์หนึ่งเพื่อที่จะติดแอร์ได้ค่ะครับรวมถึงด้านข้างตรงนี้ที่เป็นหน้าต่างแบบบานเลื่อนนี่ก็ทำขึ้นมาทีหลังเหมือนกันอันนี้จะเป็นทำในสมัยพิมพ์นี่แหละค่ะครับค่ะก็ถือว่าเป็นอีก1ห้องที่วิวดีมากๆเลยนะครับแล้วก็เปิดมุมมองเห็นภาพรวมของพื้นที่นี้เลยใช่ค่ะครับ
ช่วงบ่ายๆเย็นๆนะครับก็ชวนพี่พิมพ์มานั่งบริเวณสวนที่อยู่ติดริมคลองอีกครั้งหนึ่งนะครับจริงๆตอนตกก็คือฝั่งนี้แหละใช่ไหมฮะพระอาทิตย์ก็จะตกฝั่งคลองนี่แหละใช่เราก็จะเห็นว่าแสงมันก็ส่องมาก็ทำให้เกิดอีกอารมณ์หนึ่งกับตัวบ้านนะครับพี่ผมอยากถามพี่พิมพ์ถึงความรู้สึกของการที่ได้มาบูรณะซ่อมแซมแล้วก็ปรับปรุงบ้านหลังนี้นะครับพี่มีอะไรที่อยากจะแชร์บ้างค่ะสำหรับพิมพ์บ้านนาวีแห่งนี้นะคะมันไม่ใช่แค่บ้านเก่าค่ะความสำคัญก็คือเหมือนมันเป็นตัวบันทึกช่วงเวลานะคะตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันชีวิตริมคลองเนี่ยมันก็มีความสงบแล้วก็มีเสน่ห์ก็จริงๆก็อยากจะให้มาลองสัมผัสดูค่ะนอกจากการฟื้นฟูวิถีชีวิตริมคลองแล้วเนี่ยก็จะมีประเด็นเรื่องของร่องรอยในอดีตที่ผ่านจากรุ่นต่อรุ่นนะคะแล้วก็รวมถึงสถาปัตยกรรมที่ผสมผสานระหว่างไทยกับตะวันตกแล้วก็เรื่องของภูมิปัญญาของช่างสมัยก่อนค่ะบ้านหลังนี้ไม่ได้หยุดอยู่แค่ในอดีตแต่มันยังคงปรับตัวเปลี่ยนแปลงแล้วก็ผ่านช่วงเวลามาหลายยุคหลายสมัยค่ะพิมก็หวังว่าการปรับปรุงและบูรณะบ้านในครั้งนี้ก็จะยืดอายุของบ้านนาวีให้คนรุ่นหลังได้ศึกษาแล้วก็สืบทอดต่อไปค่ะ